บนโซเชียลแชร์ว่าทางการจีนและแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบบทางเดินหายใจออกมาแนะนำตำรับยาจีน2ตำรับที่ช่วยป้องกันโรคปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ใช้สำหรับบำรุงสุขภาพป้องกันในคนทั่วไปที่ไม่ติดเชื้อชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปสอบถามที่คลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียวครับตำรับยาจีนที่เขาแชร์นี้ป้องกันโรคปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ได้จริงไหมครับมีส่วนที่จริงอยู่ประกาศตัวนี้ออกในเว็บไซต์ที่เป็นสื่อของจีนเขาก็อ้างมาจากว่าในวันที่22เนี่ยในสำนักงานการแพทย์แผนจีนแห่งชาติเขาออกประกาศในส่วนของแนวทางการรักษาโรคปอดอักเสบที่เกิดจากไวรัสโคโรนาแบ่งมาเป็น4กลุ่มอาการซึ่งต้นตอนทางแผนจีนก็จะวิเคราะห์เป็นลักษณะของปัจจัยก่อโรคที่เป็นร้อนชื้นพอ23สำนักข่าวเนี่ยเขาก็ประกาศออกมาว่าหูเป่ยเขาแนะนำสูตรยา2สูตรตัวนึงเป็นชาอีกตัวนึงก็ทานเป็นยาซึ่งดูแลจัดการกับปัจจัยก่อโรคที่เป็นลักษณะร้อนชื้นซึ่งมันเกิดในพื้นที่ในจีนหลังจากที่คุณหมอเฉพาะทางดูคนไข้100 กว่าคนที่ติดเชื้อเขาเลยแบ่งกลุ่มอาการออกมาเป็นอย่างนี้ในส่วนของตำรับที่1ที่กินในลักษณะชานี่มีสรรพคุณยังไงบ้างครับตำรับที่1จะเน้นเรื่องการบำรุงชีพหรือว่าฟื้นฟูพวกภูมิคุ้มกันในร่างกายก็จะมีปักคีเนี่ยเป็นตัวหลักแล้วก็มีตัวที่ช่วยลดความร้อนในปอดก็จะมีพวกดอกไทรน้ำผึ้งใบหม่อนแล้วก็ช่วยขับความชื้นอีก2ตัวเป็นพวกเปลือกส้มแล้วก็โกรดขมเหลาและในส่วนตำรับที่2ที่เป็นยาต้มล่ะครับก็คือจะมีสมุนไพรบางตัวที่ใช้รักษาเลยอย่างเช่นกวนจงก็เป็นสมุนไพรที่ใช้รักษาเฉพาะทางเลยซึ่งจริงๆจะต้องบอกก่อนว่าสมุนไพรก็มีความแรงที่ต่างกันเขาก็ออกแบบเหมือนกันก็คือใช้ดูแลกับปัจจัยก่อโรคที่เป็นร้อนชื้นเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยก็มี3การรักษาเหมือนกันคือช่วยบำรุงชีพเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ช่วยเรื่องการขับความชื้นเนี่ยก็จะมีเพ่ยหลานตัวนี้จะเป็นตัวหลักแล้วก็ช่วยลดความร้อนก็คือดอกไทรน้ำผึ้งเหมือนกันแม้สมุนไพรเหล่านี้จะมีประโยชน์แต่เขาก็มีการเตือนกลุ่มคนที่ไม่ควรกินไว้ด้วยครับก็จริงๆทั้ง2สูตรนี้คุณหมอเขาก็มีแจ้งเอาไว้แล้วว่าสตรีมีครรภ์และเด็กไม่ควรรับประทานซึ่งแพทย์จีนก็มีคำเตือนเพิ่มเติมดังนี้จุดเด่นของแผนจีนเลยก็คือออกแบบให้เข้ากับตัวบุคคลที่สุดมันก็มีตำรับพื้นฐานทั่วไปที่ใกล้กับเรามันก็ช่วยเราได้แต่ถ้าถามว่าจะเต็มที่เลยไหมก็ไม่เต็มที่แล้วเผลอๆว่าถ้าเราทานไปแล้วมันผิดกับสมดุลเรากลายเป็นทำให้เราเสียสมดุลมากกว่าเดิมอันนี้ก็จะเป็นผลเสียได้ถึงแม้ว่าผลเสียมันจะไม่แรงแต่ว่ามันเป็นระยะยาวเพราะส่วนมากสมุนไพรเนี่ยทานนานแล้วตำรับที่2ล่ะครับถ้าเกิดคนไข้ที่มีแนวโน้มที่จะเป็นภาวะพวกตับอักเสบหรือว่าโรคไตก็ไม่ควรรับประทานแพทย์จีนจึงไม่แนะนำให้ซื้อมากินเองก็ไม่แนะนำให้ซื้อไปทานเองเราควรที่จะมาเน้นเรื่องการป้องกันตัวเองถ้าแผนจีนจะพูดว่าสภาวะเสี่ยงสำหรับแผนจีนอาจจะมองว่าเป็นชี่ของปอดพร่องตัวนี้ค่อนข้างเสี่ยงก็คือถ้าเรานอนหลับไม่เพียงพอใช้งานร่างกายหนักอาการที่สังเกตได้ก็คือเราจะรู้สึกหนาวร้อนกลัวลมเพลียง่ายไม่ค่อยอยากพูดกับใครเสียงจะเบาลงควรมาหาหมอหรือเรากลับไปดูแลตัวเองนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอทานน้ำที่สำคัญเลยก็คือป้องกันโดยการใส่แมสอันนี้เป็นการป้องกันตัวเองจากสภาวะฝุ่นด้วยปอดจะได้ไม่ถูกกระทบมากกินร้อนช้อนกลางล้างมือดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับมีจริงอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ควรแชร์ต่อถ้าไม่เหมาะกับเขาขึ้นมาก็ไม่สามารถช่วยดูแลเขาได้จริงๆเราดูแลตัวเองให้สุขภาพเราแข็งแรงแล้วก็กินร้อนช้อนกลางล้างมือใส่แมสสำคัญกว่าสมุนไพรหากใช้โดยที่ไม่เหมาะสมกับร่างกายก็จะส่งผลเสียได้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยว่าสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชั่วก่อนแชร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์